การที่เราจะเป็นช่างที่ดีได้นะประสบการณ์และงานจะสอนเราเองผมขอถ้าเราคิดว่าเราจะทำเพื่อให้วงการดนตรีไทยอนุรักษ์ความงามของมันจะแค่ที่มีพัฒนาการคิดถึงศิลปะทำให้คนอ่อนโยนทำให้คนมีวิธีการมีขั้นตอนการยอมรับทุกส่วนสำคัญคุณนั้นอาจจะหันมาฟังเพลงเล่นดนตรีหันมาวาดรูปคุณจะได้มีเวลาทำอะไรที่มีความสุขมากกว่านี้ขาย1 ขาที่อยากขาเก่า